ปลาหมูเอาลงจับปลาดิพี่อาหารพี่ ปลาไหลเนี่ย มีไหมน่ะ ไม่น่ามีนะ โอ้มันอยู่ในโคลน ใช่ไหมไส้เดือนเรืออะไรหรือไส้เดือนเอาเผื่อได้ไง ว่าไหนมันจะได้หรอ มันมีไหมล่ะ ก็เอารถมาเลย